วันนี้คิสคุกกิ้งจะชวนมาทำขนมกันค่ะ ไปทำแพนเค้กกล้วยหอมพร้อมๆกันเลยเริ่มจากการผสมแป้งแพนเค้กกับไข่ไก่และนมในชามผสม คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี จากนั้นก็พักแป้งไว้ประมาณ 15 นาทีก่อนนำไปทอด พอพักแป้งเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเตรียมทอดแพนเค้กกันเลย ทาเนยลงบนกระทะค่ะ ตักแป้งแพนเค้กที่เราผสมไว้นะคะ ลงไปทอดได้เลยค่ะทอดให้เป็นแผ่นกลมๆอย่างนี้ สังเกตดูที่ตัวแป้งนะคะ พอเริ่มมีฟองอากาศปุดๆขึ้นมาจนเต็มแผ่น ก็เตรียมกลับด้านได้เลยค่ะ พอแพนเค้กสุกได้ที่แล้วก็ตักใส่จานเอาไว้นะคะทีนี้ก็มาตกแต่งกันเลย ตัดแพนเค้กให้เป็นสามเหลี่ยมค่ะ วางกล้วยหอมลงไปด้านบน ตามด้วยสตรอเบอรี่หรือใครจะเลือกผลไม้ชนิดอื่นตามชอบก็ได้นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะแพนเค้กกล้วยหอมลองทำดูนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคลิปหน้า Kiss Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกนะคะกด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปด้วยนะคะ